ขนมปังอบไส้มันม่วงค่ะสวัสดีค่ะเล็กชาแนลนะคะจะมาอบขนมไส้มันม่วงนะคะจะทำขนมอบแบบง่ายๆค่ะจะใช้ขนมปังแผ่นนะคะก่อนไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณมากค่ะเริ่มทำกันเลยค่ะใช้มันม่วง1 หัวนะคะมันม่วงญี่ปุ่นยีให้ละเอียดเลยค่ะใส่นมข้าวโอ๊ตใส่ลงไปประมาณ60 ml นะคะตักมันม่วงใส่ขนมปังเลยค่ะเราจะทำ3 คู่นะคะไส้แน่นๆเลยเราจะใช้ปากแก้วตัดนะคะไส้ตุ้มๆเลยนะคะใส่ไส้แบบไม่ห่วงไส้เลยเราจะไม่ทิ้งนะคะทุกคนที่เหลือเราจะไม่ทิ้งนะคะขอบเพราะว่าเราเสียดาย ใช้ไข่2 ฟองนะคะใส่นมข้าวโอ๊ตที่เหลือลงไปเลยค่ะคลุกเลยนะคะใช้ขนมปังอบรอบเลยเราจะอบนะคะอบกับหม้ออบไร้น้ำมันค่ะ
ก็ทำเหมือนกันนะคะคลุกให้เกล็ดขนมปังนิดหน่อยก็พอไม่ต้องเยอะค่ะขนมปังนี่ก็อบสุกแล้วนะคะใช้เวลา15นาทีค่ะเดี๋ยวจะไปอบขอบขนมปังที่เหลือค่ะเดี๋ยวจะตักใส่จานไว้รอนะคะค่ะขนมปังอบเสร็จหมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาจัดจานค่ะขอบใช้เวลาอบ10นาทีนะคะแต่ว่าตัวตรงกลางนี่อบ15นาทีค่ะเสร็จแล้วค่ะขนมปังอบไส้มันม่วงค่ะอบกินแบบง่ายๆนะคะใช้แผ่นขนมปังโฮมวีดทำค่ะกลิ่นหอมมากค่ะทำกินง่ายๆแต่ว่าหน้าตาน่าทานนะเดี๋ยวขอชิมชิ้นหนึ่งค่ะกรอบมากอร่อยมากค่ะตรงขอบก็อร่อยนะคะสูตรนี้อร่อยมากเลยค่ะลองทำดูนะคะอร่อยมากค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ